นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันแห่งการ reaction นะผมวันนี้อยู่พี่แฮมนะครับเป็นการทำซีรีส์เรื่องจารึกรัตติชาเมมโมออรติครับผม EP ที่ 7 นะฮะกำลังหวานเลยแต่ก็มีความแบบว่าเซตเข้ามาเหมือนกันแต่ต้องไปดูกันต่อว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าปมตัวละครของความที่รักกันไม่ได้เนี่ยมันใหญ่มากนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะแต่ก่อนอื่นเราขอบคุณก่อนทาง GMTV ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับ Memo of Rati ครับผมจารึกรัตติชา EP ที่ 7 ครับไปเลยคืนนี้น้องห้ามไปรอประทีปกับผู้ใดนอกจากพี่ พี่ต้องรับผิดชอบพาน้องไปรอประทีปแต่เพียงผู้เดียว แต่ข้าก็อยากไปลอยประทีปแบบคนอื่นเขาบ้างนะ เอ็งว่างไหมล่ะ ท่านพ่อสั่งให้ฉันพาน้องหญิงไปงานลอยประทีปด้วยคืนนี้ พี่ที หม่อมราชวงศ์ที่คำพรบริรักษ์ลูกสาวของเจ้าพระยาอุดมสวัสดิ์ดำรง ต่อจากนี้ทั้งกายและใจของน้อง จะคิดคำนึงถึงแต่พิธี แต่เพียงผู้เดียวเช่นกัน อีก6 เดือน 6 เดือนนับจากนี้ น้องจำต้องเดินทางกลับฝรั่งเศส เรื่องราวของเราจะเป็นยังไงต่อไปเหรอครับ ก็เร็วเหมือนกันเนาะตอนแรก1 ปีเนาะ เป็นเช่นเดิม อันนี้อาจจะประมาณสัก9 เดือนนึง ถ้าเราทำทุกอย่างอย่างเต็มที่และดีที่สุด ไม่มีอะไรที่เราต้องเสียใจ 6 เดือนนี้ พี่จะดูแลน้องอย่างดีที่สุด ย้ายไปอยู่ฝรั่งเศสเลยดีกว่าปะ น้องก็จะยอมให้พี่ดูแลอย่างดีที่สุดเช่นกัน เริ่มจากไปกระทรวงกับพี่ ไปกระทรวง มีเรื่องอะไรเหรอครับ กระทรวงธรรมการ มีเรื่องอะไรทำไมผมต้องมาพบท่านเสนาบดี หรือว่าผมสอนไม่ดีมีผู้ร้องเรียนไป บอกผมหน่อยนะครับ เดี๋ยวก็รู้เอง เดี๋ยวจะแต่งตั้งเป็นคุณหลวงปะ ข่าวดีหรือไม่ครับ พี่ทีบอกผมหน่อยนะ ผมจะได้ทำใจถูก น่ารักอะ ข่าวดี ดีมากไหม รตรี บอกผมเลยนะครับ ดี ดีมาก หลวงรติจารุพิษนี่ผมไม่ได้ฝันไปใช่ไหมครับพี่ที ประกาศแต่งตั้งนี้ลงราชกิจจานุเบกษาแล้ว เป็นความจริงทุกประการครับ หลวงรติจารุพิษ
ราชทินนามนี้ไพเราะเหมาะกับน้องที่สุดแล้ว หลวงรติจารุพิษนามนี้หมายความว่าอย่างไรเหรอครับ รติแปลว่าความรักความยินดี จารุแปลว่างามสง่า พิษแปลว่าผู้รู้นักปราชญ์น้องก็รวมดูเอาเถิดว่าเหตุใดนามนี้จึงฟังและไพเราะ หลวงรติจารุพิษพระสุริธีธรรมธนพิษชื่อของน้อง มีคำว่าพิษเหมือนพิธีด้วยนะครับ ดีใช่ไหมครับ ดีสิครับ ดีสิครับ ฟังแล้วรู้สึกอบอุ่น เหมือนชื่อ เหมือนมีพิธีอยู่ด้วยตลอดเวลา เหมือนชื่อคู่ หลังจากนี้พี่เชื่อว่าจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับ เวลาพูดสิ่งดีๆไม่เชื่อเลยว่าจะมีสิ่งดีๆไม่สบายหรอ เองเมฆไอเดชนี่เองเป็นอะไรทำไมดูไม่ค่อยดี แล้วนี่แผลชกมวยจากเมื่อวานกันหรือเองควรไปโรงหมอหน่อยนะ ไม่ต้องไปดอก ข้าไม่เป็นอะไร ใส่ยาเดี๋ยวข้าก็หาย ดื้อ ไม่ได้ดื้อ ข้ารู้ตัวข้าดี ข้าไม่เป็นไรจริงๆ ฉันรู้ว่าเองเก่ง แต่ว่าฉันเป็นห่วง เองช่วยไปโรงหมอให้ฉันหน่อยได้ไหม ถือว่าฉันขอ ได้ เดี๋ยวข้าจะไป แต่ข้าขอเสร็จงานก่อนนะ ดีมาก เฮ้ย เด็ก นี่ ค่าเก็บเงินจะครบแล้วนะ ขึ้นโชว์อีกสัก 7-8 ครั้ง ก็น่าจะเพียงพอแล้ว ไว้ค่าเก็บเงินครบเมื่อไหร่ ข้าจะไปไถบ้านของแม่ข้าคืน เองไปกับข้านะ ข้าอยากให้เองเห็นบ้านแม่ข้า ถึงเองไม่ชวนฉันก็จะไป ขอบใจเองมากนะ อันนี้คือซื้อเรือนหอ ถุงเงินของเองนี่มงคลจริง ๆ อีพีนี้มันเปิดเรื่องแบบว่าละมุนละม่อมมันละมุนตุ้นมาก งั้นฉันขอตัวไปเล่นก่อนนะ เองอย่าลืมไปโรงหมอด้วยล่ะ ตั้งใจเรียนหลายเดฟ ท่านครูรติได้รับแต่งตั้งให้เป็นคุณหลวงแล้วนะครับ Bonjour à tous ท่านครูรติ ได้ยินว่าท่านครูได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นถึงหลวงแล้ว ขอแสดงความยินดีด้วย ท่านครูเหมาะสมแล้วหมื่นเดชขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะขอรับ คุณหลวง อยู่สอนครบปี เกรงว่ากระผมจะต้องขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยเช่นกันนะขอรับ โธ่ทุกคนพูดกับกระผมเหมือนเดิมเถิดขอรับ กระผมยังเป็นรติคนเดิม ไม่ได้สูงสักกว่าผู้อื่นเลย ก็หลวงก็ใหญ่กว่ามือ ยิ่งสูงก็ยิ่งต้องโน้มตัวลงต่ำยิ่งมีอำนาจมากเท่าใด ก็ยิ่งต้องอ่อนน้อมถ่อมตนมากเท่านั้น ถึงจะน่านับถือ กระผมเพียงแต่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด บรรดายศศักดิ์ที่ได้รับมาประหนึ่งน้ำร้อยออกมาเรียนให้เย็นชื่นใจ มีใช่มีดดาบเอาไว้ฟันแทงผู้อื่นขอรับ นี่ ยืนทำอะไรกัน คุณชายรุตไม่มาแสดงความยินดีกับคุณหลวงคนใหม่หน่อยหรือ ท่านครูบรรดาศักดิ์สูงกว่าท่านชายแล้ว จะเรียกท่านครูว่าบ่าวท้ายครัวไม่ได้แล้วนะขอรับ
จะเป็นฝ่ายถูกสั่งโบยเสียเองเหรอคราวนี้ ขำอะไร ตกไป เริ่มเรียนกันเถอะขอรับ ผลคะแนนสอบไม่สำคัญเท่าความเข้าใจนะขอรับ ที่ผมต้องทำทดสอบ ก็เพื่อที่จะได้รู้ว่าต้องสอบตรงไหนเพิ่มเติม แล้วใครได้คะแนนมากสุดกับผมใช่ไหมครับ ท่านหมื่นได้7 เต็ม 20ขอรับ ครึ่งหนึ่งไม่ถึงเลย และผู้ที่ได้คะแนนมากที่สุด ได้แก่พระองค์ชายใหม่ และคุณพระสุรธีธรรมธนพิษจะสังเกตได้ว่าหลายท่านยังสับสนเรื่องคำศัพท์นะขอรับกระผมเลยได้ทำเอกสารรวบรวมคำตอบเพิ่มเติมให้ คืนไปพร้อมกับแบบทดสอบ ทำไมข้าถึงได้2 แผ่น เห็นข้าได้คะแนนน้อยนี่อยากจะเยาะเย้ยข้าใช่ไหม กระผมไม่ได้มีเจตนาเช่นนั้นขอรับ ถือว่าได้ยศถาบรรดาศักดิ์แล้วมาชูคอพองขนยังไงต่อให้คนอย่างมึงอ่ะจะได้เป็นเจ้าพญามึงมันไงลูกเบาท้ายเรื่องกูอยู่ดีอ่ะท่านขุนมึงอย่าหวังนะว่ามึงจะได้รับการนับหน้าถือตาจากคนอย่างกูมึงจำไว้ด้วย กระผมไม่มีปัญหาที่ท่านขุนจะเรียกผมว่ากระบอกท้ายเรือน มันคือความจริงกระผมยอมรับได้ แต่ท่านขุนจำเป็นต้องยอมรับด้วย ว่าบรรดาศักดิ์ที่ผมได้มานั้นมาจากการพระราชทาน ถ้าท่านขุนจะไม่ให้เกียรติผม ก็สมควรให้เกียรติพระองค์ท่านที่เป็นผู้พระราชทานบรรดาศักดิ์นี้ด้วยขอรับ มึงเป็นใครมาสอนกูอุ๊ย อุ้ย ท่านพ่อคิดว่าเป็นคุณหลวงอะกูต้องกลัวมึงหรือไง ท่านขุนจะเกลียดชังเท่าใด ก็ควรคิดเสียหน่อยว่าท่านครูรติ คือบุตรชายของท่านเอกอัครราชทูต ท่านครูรติ คือคนที่สยามร้องขอจากฝรั่งเศสมา ท่านครูรติคือแขกของสยาม ท่านขุนอยากให้สยามเดือดร้อนหรืออย่างไร วันๆผมแต่เรื่องกำพืชผู้อื่นว่าไม่ทัดเทียม ทั้งที่การกระทำของตัวเองก็ต่ำซิ่งกับไพ่ถ้าไม่อยากร่ำเรียนก็ออกจากห้องนี้ไป อย่าทวงความเจริญผู้อื่น ถึงท่านครูจะไม่ถือสาแต่ฉันไม่ปล่อยผ่านแน่ เรื่องมาถึงกระทรวงธรรมการแล้ว อีกไม่นานคงไปถึงฝรั่งเศส เรื่องใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอครับ มันเกี่ยวพันกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เรื่องนี้ท่านขุนต้องได้รับการลงอาญา น้องมีเรื่องใดกังวลใจหรือ คุณชายรุตเป็นน้องชายคุณแม่รุ่ง มีศักดิ์เป็นถึงน้า หากเรื่องนี้ใหญ่โตบานปลาย ผมคงไม่สามารถสู้หน้าวังสุริยากรได้ หากเราเพียงแค่ถอดชื่อคุณชายรุตออกจากรายนามผู้เรียน อย่าให้ต้องติดคุกติดตาราง หรือว่าถอดยศเลยได้ไหมขอรับ อย่างไรเสียต้องลงโทษไปตามกฎ ให้เห็นว่าสยามไม่ได้ละเลยคนผิด หากฝรั่งเศสรู้เข้า ว่าคนของเขาไม่ถูกยอมรับ และถูกกลั่นแกล้งทั้งทางวาจาและการกระทำฝรั่งเศสย่อมไม่ยอม และถามหาความรับผิดชอบ ถึงเวลานั้น ท่านขุนอาจต้องโทษรุนแรงกว่านี้ อาจถึงแก่ชีวิต เข้าใจแล้วครับ สีหน้าน้องดูยังมีเรื่องกังวลใจอยู่อีก เดี๋ยวนี้ดู พี่ สี ที ห ไม่ น้า เห็น เก่ง ถามผ นะ มบ้างเลย ว่าผมเจ็บหรือเปล่า เจ็บมากไหม พี่ขอโทษนะ ที่ดูแลน้องไม่ดีพอ
ไม่เป็นไรเลยครับ ไม่ใช่ความผิดพี่ทีซะหน่อย น้องรู้ไหมว่าพี่เจ็บแค้นและเจ็บปวดใจมากเพียงใด แต่พี่ต้องระมัดระวังตัว เพราะพี่รู้ว่า น้องใส่ใจสายตาคนที่จับจ้อง หากพี่สามารถแสดงความรู้สึกที่พี่มีออกมาได้ มีหรือที่พี่จะไม่เป็นห่วงเป็นใยน้อง ตกใจนึกจะจูบเป่าแผล ยังเจ็บอยู่เลยครับ หายเลย จุ๊บปุ๊บหาย วันหน้า พี่จะไม่ข่มใจที่มีต่อน้องอีกแล้ว พี่จะแสดงความรู้สึกของพี่ออกไป หากผู้ใดจะว่า ก็ให้ว่ามาที่พี่ผู้เดียวเถิด พี่ทีอย่าพูดล้อเล่น พี่พูดจริง รักชอบผู้ชาย ไม่ใช่ใช้หัวใจรักเช่นเดียวกันหรอกหรือ แต่มันเรื่องใหญ่นะพี่ทีท่านพ่อ ท่านพ่อควรจะไปขอโทษท่านครูรติ โทษมันทำไมฉันทำอะไรผิด ท่านพ่ออย่าแกล้งทำเป็นไม่รู้ การกระทำของท่านพ่อกำลังสร้างปัญหาให้บ้านเมือง และทำให้วังสุริยากรต้องเดือดร้อนลุกเป็นไฟ อยากจะรั้นก็เอาเถอะ หากเรื่องร้ายแรงบานปลายขึ้นมาจนทำให้วังสุริยากรต้องตกต่ำและลึกไว้ด้วยว่าเป็นเพราะการกระทำของท่านพ่อ นี่พระเดชบัวผัน มานั่งทำอะไรตรงเนี้ย มึงจะมาย้อนเย้ยกูเหมือนลูกมึงใช่ไหม มึงคงดีใจอ่ะ โทษเขาไปทั่ว ที่ลูกได้เป็นหลวง มึงกล้าสบตากูเหรอ พวกมึงอะนะจำเอาไว้ พวกคังคกขึ้นวอรู้ไว้ด้วยท่านพ่อหยุดแล้วพ่อผ่านหนีไหมมึงรู้ไหมท่านพ่อกูรู้ไหมมาดิท่านพ่อ ท่านพ่อ ท่านพ่อ ผ่าน ท่านพ่อ พวกผ่านพวกผ่าน ท่านพ่อ ผ่านไปดิพวกผ่านพวกผ่านพวกผ่านเฮ้ยมึงออกมานะมึงออกมาเพราะอะไรไม่ต้องเสือกทำงานอะไรเฮ้ย สารเนาะดีใจอ่ะ เล่นดีอ่ะ ลูกเป็นคนหลวงแล้ว เรื่องคุณวิจิตรภากร เราตัดสินใจแล้ว ท่านครูไม่ต้องมาหวานล้อมให้เราใจอ่อน กฎย่อมเป็นกฎ โทษย่อมเป็นโทษ หากปล่อยไปมันจะยิ่งเหิมเกลิมอวดเบ่งไม่จบไม่สิ้น ท่านครูก็ควรที่จะตอบโต้เสียบ้าง อย่าลืมว่าตนอยู่ในฐานะใด มีสิทธิ์มีเสียงเต็มที่ที่จะปกป้องตัวเอง เห็นอ่อนข้อทีไรก็ให้หงุดหงิดนะ คุณห ฟั ยิ ง ด กระผม เพราะ พูดบ้างเถิดขอรับ คุณหยิดเพราะ ไม่อยากเห็นคุณ พู เจ็ ด บ มา
กระผมจะมาขอ ให้ลงโทษตามกฎหมายขอรับ ไม่ได้มาขอให้ลดหย่อนผ่อนโทษหรอกเลย ตอนแรกกระผมก็คิดเช่นนั้นขอรับ แต่พอได้คุยกับพิธี คุณพระสุรธีธรรมธนพิษเห็นว่าหากไม่ลงโทษ จะยิ่งเป็นผลเสียกับคุณชายรุตและความสัมพันธ์ของสองประเทศมากกว่าขอรับ คุณพระแนะนำมาหรือ กินซะ มือนี้เดี๋ยวข้าเลี้ยงเอง นี่ไปตามฉันมาจากที่บ้าน เพื่อมากินปลากิมไข่เต่านี่นะ ท่านนายน้อยขอรับ ช่วยมองกับผมดีด้วยเถิดขอรับ ข้าได้ยินมาว่า ท่านขุนตบหน้าท่านครู ข้าก็เลยเป็นห่วงเอง เองเป็นอย่างไรบ้าง ฉันไม่ใช่คนก่อเรื่อง แล้วฉันจะมีปัญหากับใครเล่า แต่ยังไงเสียท่านขุนก็คือพ่อของเองนะ ถึงเองจะบอกว่าเองไม่รู้สึกอะไร ข้าก็ไม่เชื่อดอก นี่ เองปรับทุกข์กับข้าได้นะ ได้หรือ ได้สิ โอ้ย เอ็งเจ็บหรือ เปล่า ข้าแกล้งเจ้าเล่น เอ็งนี่ ข้าแค่ไม่อยากให้เองหัวเสีย แต่เองน่ะ ปรับทุกข์กับข้าได้จริงๆนะ งั้น ฉันขอปรับทุกข์กับเอ็งเรื่องหนึ่งได้ไหม ว่ามาสิ มีคนคนหนึ่งรับปากกับฉันว่าจะไปโรงหมอ ยังไม่ได้ไป แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ไป เอ็งคิดว่า ฉันควรต้องทำยังไงกับมันดี เรื่องนี้ข้าคิดว่า เองควรใจเย็นๆ ถ้ากินปลากิมนี่ให้หมดเสียก่อน ข้าเนี่ยจะไปอยู่แล้ว แต่มีคนเรียกรถนะสิ งั้นรีบกินให้หมด แล้วไปโรงหมอพร้อมกัน ขอรับป้าพร ข้ามาอีก5 ถ้วย ได้จ้า นี่เอ็งหิวหรือ ข้าเลี้ยงเองไง อย่าให้เองกินเยอะๆ มา ข้าป้อน ไม่อยากกินปลากิมไข่เต่าเลย เป็นไง อะ บ้าง พรุ่งนี้สั่งดีกว่า หากินยาก อร่อยนะสิ อะ ฉันว่าเอ็งน่าจะชอบเหมือนกันนะ เอ็งลองชิมบ้างไหม ข้ากินเยอะแล้ว ไม่เป็นไร โอ้โห ตักมาสักคำใหญ่จริง นี่เองแกล้งข้าหรือเปล่า เปล่า อันนี้เหมือนอินโฟไว้เนาะ เหมือนแกล้งกัน ใช่หรือ ใช่สิ ไม่แกล้งนะ ไม่แกล้งสิ อืม คุณรติ ได้ความว่าอย่างไรบ้างพี่กุย สอบถามข่าวจากผู้บ่าวในวังสุริยากรแล้วขอรับ ได้ข่าวว่าคุณชายรุธเดือดดาลมาก จนไม่มีใครในวังกล้ายุ่งเลยขอรับ ส่วนแม่บัวผันของคุณรตินั้น แม่ผู้ผันเป็นเช่นใด ยังปลอดภัยดีขอรับ พวกบ่าวบอกว่าได้นายน้อยเดชช่วยปกป้องไว้อีกแรง แต่ก็ไม่รู้ว่าจะปลอดภัยถึงเมื่อไหร่ ฉันจะไปหาแม่บัวผัน ไปแล้วทำกระไรได้ขอรับ คุณรติจะเข้าวังสุริยากรได้อย่างไร ไปหาคุณพระธีรทรดีกว่าไหมขอรับ หากมีคุณพระธีรทรไปด้วย น่าจะพอช่วยอะไรได้บ้าง ฉลาดมากพี่กุย ก็รู้ตัวดีอยู่นะขอรับ น้ำเบื้องค่ะ ขนมเบื้องจ้า โดนขนมดักตลอดเลย ยังไม่ไปถึงเลย พี่กำลังจะไปหาน้องพอดี แต่ว่าน้องไวกว่า ระหว่างทางน้องแวะซื้อขนมเบื้องมาให้ด้วยนะครับ
แต่ว่ามันอาจจะมีตกหล่นไปบ้าง ขอบคุณครับ แต่ที่หล่นนี่หล่นลงพื้นหรือหล่นลงท่อ หล่นเข้าปากจ้ะ วันนี้พิธีว่างไหมครับ น้องว่าจะชวนพี่ไปหาแม่บัวผันที่วังสุริยากรสักหน่อย ได้สิ เดี๋ยวพี่ขึ้นไปเอากระเป๋า แล้วเดี๋ยวไปรถพี่ ว้าให้คุณพ่อมา ท่านพ่อ มีธุระแถวนี้เหรอครับ พ่อตั้งใจมาหาลูกนั่นแหละ จะมาคุยเรื่องงานแต่งของลูกกับหญิงพานะ พ่อรู้นะว่าลูกตั้งใจทำงานเพื่อบ้านเมือง ที่ผ่านมาเนี่ยพ่อก็ช่วยพูดกับเสด็จย่าจน ตอนนี้พ่อไม่รู้จะเลี่ยงยังไงแล้วอะและพ่อคิดว่ามันถึงเวลาที่สมควรแล้วเหมือนกัน ท่านพ่ออยากให้ลูกแต่งงานกับคนที่ลูกไม่ได้รักหรือครับ แต่หญิงพาเนี่ยเขาเหมาะสมคู่ควรกับลูกทุกอย่างนะพ่อเชื่อเวลาผ่านไปเนี่ยหญิงพาก็น่าจะทำให้ลูกรับได้ เหมือนท่านแม่ใช่ไหมครับ ตอนท่านพ่อแต่งงาน เสด็จย่าก็คงมาพูดแบบเดียวกันนี้ แล้วเป็นอย่างไรครับ ท่านพ่อรักท่านแม่ได้ไหมครับ ท่านพ่อแต่งงานกับท่านแม่ เพื่อความเหมาะสมและเกียรติของวงตระกูล แต่กับหญิงที่ท่านพ่อรักกลับว่าได้เรือนคนใช้ ไม่เคยแม้แต่เหยียบไปหา เพราะอยากทำให้เสด็จย่าสบายใจ ในวงจรความรักของท่านพ่อ มีใครมีความสุขบ้างไหมครับ แล้วท่านพ่ออยากส่งต่อวงจรนี้ให้ลูกจริงๆหรือครับ เป็นคำถามที่จึก และพ่อเป็นคนที่ไม่ก้าวร้าวด้วยไง ไม่บังคับด้วยไง แต่ปัญหาของพ่อเนี่ย มันไม่เหมือนกับของลูก พ่อเป็นห่วงนะลูก พ่ออยากให้ลูกเลือกทางที่ถูกต้อง การที่ลูกรับผิดชอบการงานอย่างดี สร้างประโยชน์เพื่อประเทศชาติ สร้างผลงานเป็นที่ประจักษ์ มันยังไม่เพียงพอที่จะเชิดหน้าชูเกียรติวงตระกูลอีกหรือครับ ลูกก็เห็นอยู่แล้วนะว่าทางที่จะไปนั้นลำบากแค่ไหน ลูกยังจะเลือกไปทางนั้นอีกเหรอ โอ้ยพ่อ ครับ รู้ว่า ลำบากร่วมกับคนที่รัก มันก็น่าจะเป็นความลำบากที่มีความสุขนะครับ พ่อรู้ว่าลูกชอบผู้ชายอ่ะ งั้นพ่อฝากหนังสือไว้ให้ที่วางหน่อย แต่พ่อไม่ว่าด้วย พ่อเลยบอกมันคนละแบบกันไง พ่อเป็นผู้หญิงแล้วก็มีเมียน้อย แต่ลูกอ่ะกำลังชอบผู้ชายมันคนละแบบกัน คุณรติ คุณรติจริงๆด้วย พามาหาท่านพ่อนะคะ เพิ่งเสร็จธุระพอดี ดีเลยค่ะ พามีธุระจะคุยด้วยค่ะ คุณรติมีดีอะไรคะ พาแอบชื่นชมพิธีมานานแล้วค่ะ แล้วพาก็ดีใจมาก ที่ท่านพ่อกับท่านย่าของพิธีจะให้เราแต่งงานกัน แต่พาคิดว่า พิธีมีคนที่รักอยู่แล้ว ท่านพ่อของพาเป็นเสนาบดีกระทรวงธรรมการที่พิธีทำงานอยู่ ท่านไม่ยอมให้พาเสียหน้าให้อับอายแน่นอน ท่านไม่สนหรอกนะคะ ว่าพิธีจะรักใครหรือว่าชอบพออยู่กับใครเพราะท่านมองแค่ความเหมาะสมค่ะ แต่พาไม่เหมือนท่านพ่อหรอกนะคะเพราะพาไม่ต้องการพรากคนรักของใคร ถ้าไม่มีใจพาก็ไม่ต้องการค่ะ แต่คนนั้นต้องเหนือกว่าพา โอ้ ต้องเหมาะสมคู่ควรกับพิธีมากกว่าพาจริง เหยื่อกว่าแน่นอน มีร้านนิวยอร์กหลายสาขา ๆ คุณรติคิดว่ายังไงคะ Holiday Pastry อีก เหนือกว่าพาแน่นอน เขามีทัดไข่เธอไม่มี คุณรติมีดีกว่าพาใช่ไหมคะ แน่นอน
องรติคุยอะไรกับหญิงพา ไม่มีอะไรครับ มีอะไรก็บอกพี่มา ไม่มีครับ รีบไปกันเถอะครับ ไปวังสุริยากรกัน มาพอดีภูเอ้ย เอ็งวางของก่อนดิ ก่อนเองจะหยิบของอ่ะ ล้างมือก่อนนะไหว้ภู ลดมือค่ายังดีเหมือนเดิมเลย แหมพี่บัวผันตั้งแต่รู้ว่าลูกได้เป็นคุณหลวง ยิ้มไม่หุบเลยนะพี่ สบายไปแล้วสิเอง ได้ฝากผีฝากไข้ไว้กับลูก แล้วเมื่อไหร่อ่ะมันจะมารับเองมาอยู่ด้วยกัน ลูกข้าที่ไหน ลูกคุณหญิงลุงท่าน ถ้าไม่ใช่ลูกของเอง แล้วทำไมเองยิ้มได้ทั้งวันล่ะ ลูกข้ามีความสุขจะยิ้มไม่ได้เหรอ ไม่ยอมรับอีกนะ จริงนะ พวกมึงมีความสุขกันมากเลยเหรอ เฮ้ย บัวพันธุ์มาเลยมาเนี่ย โอ้ย มานี่บัวพันธุ์มึงต้องไปกับพ่อนี่ลูกมึงเนี่ยนะมึงไม่รู้ที่ต่ำที่สูงกูจะพังไปที่โรงเรียนแล้วเขาให้รู้ว่า แม่มันเนี่ยเป็นคนใช้ใต้เรือนโก้มาได้ไม่ไปแล้วค่ะไม่ไปคุณชายจะเอามาไปประจานเพื่อทำร้ายคุณหลวงเราไม่ไปให้บอกตายอย่างดีกว่า ท่านชายคะ พอแล้วค่ะ พอเธอขอรับ ถือว่ากับผมขอ พวกมึงไม่ต้องเสือกนะมันนี่ หมดยุคทาสแล้วนะฮะ ปล่อยน้าบัวผันนะครับ มันจะเกินไปแล้ว ไม่ต้องยุ่งนะเจ้าเด็กมานี่มัน ท่านปู่เรียกครับ นี่ทำไม เรื่องที่พ่อตบหน้าพี่รติ ผมบอกท่านปู่แล้ว แกจะบอกทำไมวะ ก็พ่อไม่รับผิดชอบสิ่งที่ตัวเองทำเลย ผมไม่อยากเดือดร้อน ก็เลยต้องบอกให้ท่านปู่ช่วย เจดเอาน้าบัวผันไป หยุดตัวนี้นะใครให้มึงไปใครให้มึง ท่านพ่อ มาดิ ท่านพ่อปล่อยนะครับ ท่านพ่อ ไอ้ไอ้ไอ้ท่านพ่อปล่อยบัวพันธุ์หยุด ท่านพ่อ นี่ไปเจอรติพอดี ท่านพ่อ เห็นว่า บัวพันธุ์ ท่านพ่อ บัวพันธุ์ ท่านพ่อ พอเถอะท่านพ่อ ไปเลยนะต้องกลับมาวางกูอีกบัวพันธุ์ ท่านพ่อแต่งงานกับท่านแม่ เพื่อความเหมาะสมและเกียรติของวงตระกูล แต่กับหญิงที่ท่านพ่อรักกลับไว้ในเรือนคนใช้ ไม่เคยแม้แต่เหยียบไปหา เพราะอยากทำให้เสด็จย่าสบายใจ ผู้หญิงที่รัก ในวงจ ก็ ร คือ ความรักของท่านพ่อ มีใครมีความสุขบ้างไหมครับ ลูกของคนรักคือทิวาที่พิการ จะไปไหนเหรอเพคะท่านชาย อ๋อ ย่าก็จับตาดูลูกชายตัวเอง สวัสดีครับ ขอโทษที่ถือวิสาสะเข้ามานะครับ พอดีว่าไม่เห็นมีนายประตูอยู่ข้างหน้าเลย ท่านพ่ออยู่ด้านบนกับท่านปู่ อีกสักพักน่าจะลงมาครับ พี่รติเป็นยังไงบ้างครับ เรื่องเมื่อวันก่อน ขอโทษแทนท่านพ่อด้วยนะครับ ไม่เป็นไรครับ พี่ไม่ได้เจ็บอะไรมาก ได้ยินว่าท่านหมื่นคอยช่วยเหลือแม่บัวผันตลอดเลย ขอบคุณมากนะครับ ต้องไม่ขนาดนั้นหรอกครับ คุณนติมีเรื่องกังวลใจที่โรงเรียนเมื่อวันก่อนเลยอยากจะมาขอพบแม่บัวผันสักครู่ พอจะให้คนช่วยไปตามแม่บัวผันให้หรือไม่ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมไปหาแม่บัวผันเองในครัวก็ได้ เมื่อเช้าเกิดเรื่องขึ้นครับ ท่านพ่อจะพานาบัวผันไปประจานพี่รติ
น้าบัวผันก็เลยหนีหายไปครับ นี่ให้คนออกตามหาแล้ว แต่ก็ยังไม่พบตัวครับ แม่บัวผัน หาแม่บัวผันเจอไหม ขอโทษนะครับ เห็นผู้หญิงตัวสูงประมาณนี้ชื่อบัวผันผ่านมาบ้างไหมจ๊ะ ขอโทษนะครับ เห็นผู้หญิงสูงประมาณนี้ชื่อบัวผันไหมครับ ขอบคุณครับ แม่ พอได้แล้วน้องนติ เรื่องแม่วัวผันให้เป็นหน้าที่ของพี่เอง เอา2 บาทครับแปะขอชาร้อนแก้วหนึ่งครับ ไอ้เมฆมันจะยอมเหรอ มันไม่เคยแพ้ใครเลยนะลูกพี่ มันต้องยอมสิวะ ก็มันสัญญาข้าไว้แล้วว่ามันจะล้มมวย เดิมพันครั้งเนี้ยใหญ่กว่าศักดิ์ศรีของมันอีกนะเว้ย น้องมวยเนอะ ต้องหาเงินไปสุดก้อนสุดท้ายไปซื้อบ้านให้แม่ บ้านคืนมา ไอ้เมฆ ไอเดช เองจะล้มมวยหรือ ข้า เองทำแบบนี้ทำไม ถ้าพรุ่งนี้ข้าไม่เอาเงินไปวาง มันจะขายที่ดินของแม่ข้า เฮ้ย ไอ้เมฆพร้อมหรือยัง ได้เวลาชกแล้ว ไปเร็ว ไอ้เมฆอย่าเชียวนะ เองไม่ต้องเป็นห่วงข้า ข้าไม่เป็นอะไรหรอก ก็ต้องยอมเจ็บหนัก ไอ้เมฆเฮ้ย ไอ้เมฆปล่อยข้าอยู่วะอะไรวะไอ้เมฆออกไปไอ้เมฆลูกดิวะปล่อยสิวะ ไม่รู้สมองกระเทือนด้วยหรือเปล่าวะ เพราะว่าเหมือนจะป่วยๆหน้ามืด ไม่ได้ไปหาหมอด้วย แม่บัวผันเป็นคนเก่ง ตอนนี้คงไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักที่ พี่ให้คนไปตามหาอีกทางแล้ว ไม่นานน่าจะทราบข่าว ขอบคุณครับ แล้วนี่ได้กินข้าวบ้างหรือยัง น้องกินไม่ลง แล้วถ้าพี่ชวนกินข้าว จะกินกับพี่ได้ไหม แล้วถ้าเป็นอันนี้ล่ะ จะกินได้ไหม พี่ทีไปเอามาได้อย่างไร พี่ให้ไอ้ไหมไปตามหาว่าใครเป็นเจ้าของเครื่องทำสายไหม ไอ้ไหมมันก็เก่งไปตามหามาจนเจอ พี่อยากเอาสายไหม มาฉลองที่น้องได้รับแต่งตั้งเป็นคุณหลวงนะ รีบกินสิ ก่อนที่มันจะละลายไปเสียก่อน แต่น้องเป็นห่วงแม่บัวผัน ได้ยินที่ท่านหมื่นเดชบอกใช่หรือไม่ พอแม่บัวผันรู้ว่าท่านขุนจะใช้แม่บัวผันมาประนามให้น้องอับอาย แม่บัวผันก็หนีไปเลย เป็นเพราะแม่รักน้อง เลยไม่อยากให้น้องเสื่อมเสีย ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นลูกก็ต้องดูแลตัวเองให้ดี ให้เหมือนกับที่แม่รัก
ดดีนะ น้องก็ไม่อยากทำให้พิธีเสื่อมเสียเหมือนกัน อุ๊ยบวก พิธี บวกเข้าเรื่องนี้ได้ว่ะ แต่งงานกับหญิงพาเถอะนะครับ น้องคิดไม่อย่างละเอียดถี่ถ้วนดีแล้ว การแต่งงานกับผู้หญิงพา คือทางออกที่ดีที่สุด ที่น้องไม่อยากให้พี่เสื่อมเสียเพราะน้องรักพี่ใช่หรือไม่ นี่เป็นการบอกรักพี่ทางอ้อมใช่ไหม พิธี เองฟื้นแล้วเหรอ เป็นยังไงบ้าง เองยังเจ็บอยู่ไหม นี่เงินเองเขาฝากมา เงินครบแล้ว เองก็จะได้เอาไปไถ่ที่ของแม่เองคืน แล้วก็เลิกชกมวยจักได้ไม่ต้องเจ็บตัวแบบนี้อีก เป็นอะไร มองหน้าฉันทำไม ไอ้เมฆได้ยินฉันไหม ไอ้เมฆไอ้เมฆไอ้เป็นอะไร ไอ้เมฆไอ้เมฆไอ้เมฆงั้นเองรอนี่เดี๋ยวฉันจะไปตามหมอให้ ไอ้เมฆไอ้เมฆระวัง ไม่เป็นไร ฉันอยู่นี่ ไอ้แม่ อย่าบอกว่าความจำเสื่อม นี่พี่แกล้งไม่เข้าใจใช่ไหม พี่ไม่ได้รักหญิงพา พี่อยากใช้ชีวิตที่เหลือกับน้องรติ เรื่องของเราสองคน มันก็แค่ความสุขชั่วคู่ชั่วยาม อีกไม่ถึง 6 เดือน น้องก็ต้องกลับฝรั่งเศส แล้วเมื่อนั้นสิ่งที่เราสองคนกำลังทำอยู่ มันก็จะหายวับไปกับตา เราก็รักษามันไว้ อย่าให้มันหายไปสิ แล้วพี่รักษาสายไหมนี้ไว้ได้ไหมล่ะ มันต้องมีทางออกสิ อีกไม่นานผู้คนก็จะโจทย์จันเรื่องของเราสองคน ชื่อเสียงและเกียรติยศของคุณพระสุรธีธรรมธนพิษก็จะหายไป น้องทำแบบนั้นกับพี่ทีไม่ได้ แต่การซื่อสัตย์กับตัวเอง มันไม่สมควรเป็นเรื่องที่ผิด ผิดยุคไปนิด พิธี นึงมันผิดยุคไปนิดนึงพิธี ความรักของชายกับชายมันเป็นไปไม่ได้ มันคือความจริง และความรักของพี่ ไม่ใช่ความจริงหรือพระสุรธีธรรมชนะพิษ หลวงรติจารุพิษ ชื่อของเราสองคนมีคำว่าพิษ แปลว่านักปราชญ์ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาใดๆเราจะต้องแก้ไขมันได้ น้องว่ามันเป็นไปไม่ได้ พูดคำว่าเป็นไปไม่ได้หรือไม่ อย่างไร พิธีจะไม่คนเข้าใจเราสองคนได้อย่างไรหนทางไหนที่เราสองคนจะมีความสุขด้วยกันได้ พี่ลองบอกน้องมาเถอะ น้องจะไปจับพี่ได้จริงๆหรือ ที่น้องทำแบบนี้ ก็เพื่อปกป้องพิธีนะครับ
ไปกับพี่ เดินจูงมือกันแบบ พิธี นี้คนก็เมา คนเริ่ม ลย มองแล้วนะครับ พี่บอกแล้วอย่างไรว่าพี่จะแสดงออกตามใจให้รู้ไป จะไม่ข่มใจที่มีต่อน้องอีกแล้ว เขาไม่ดีกว่าเธอค่ะหญิงพา เห็นไอ้เมฆไหมครับ ไอ้เมฆอะมันไม่มานี่หรอก มันคงเจ็บไม่หายนั่นแหละเห็นไหม ดีมากที่ท่านตามสัญญา ไว้เพิ่ม ปัดสี บัดสี พี่จะมาขอให้เจ้าพ่อไม้มั่นเป็นพยานว่าพี่จะรักและจริงใจต่อน้องรติเพียงผู้เดียว พี่จะทำทุกอย่างให้น้องรติมีความสุขและพี่จะทำทุกอย่าง ให้ความรักของเราสองคนเป็นจริงให้ได้ โอ้ยกลิ่นมาคุมันมาแรงมากเลยอะ พี่ยังไม่รู้หรอกว่า พี่ต้องทำอย่างไรให้ความรักของเราสองคนเป็นจริง แต่ขอเพียงน้องรติไม่ถอดใจจากพี่ พี่ก็จักไม่ยอมแพ้ และพี่จะทำทุกอย่าง ให้เราได้อยู่ด้วยกันเช่นคู่รักคู่อื่น แม้จะลำบากยากเข็ญเพียงใด หรือแม้จะต้องแลกด้วยชีวิตของพี่ก็ตาม เรามาช่วยกันทำให้เราสองคนได้อยู่ด้วยกันไปจนแก่เฒ่าเถิด ข้าพเจ้า พระสุรธีธรรมชนะพิษ ขอสาบาน ยายฟ้าดนเล่นกลให้ฉันมาพบเธอ ใครกันหนอบันดาลให้เจอและชิดใกล้ ดังว่าฟ้าแกล้งกัน ทดให้เราพบกันฉันใด แต่กลับเว้นละไว้ซึ่งคำคงอยู่นิรันดร์ หูเองน่ะไม่ได้ยิน ได้ยินไหม เองได้ยินหรือเปล่าข้าได้ยินโว้ย เอ้ย เองจูบข้าทำไม ฉันแค่จูบกับสหาย เหมือนที่จูบหมาจูบแมวนั่นแหละ เราเล่นว่าวันนี้มีความสุขมาก เสด็จใหม่เอาใจใส่น้องขนาดนั้น ตัวพี่คงหมดความจำเป็น ฉันเลยขอเดิมพันด้วยสักตา เดิมพันด้วยสิ่งใดหรือขอรับท่านครูอย่างไรเล่า อ่ะโอเคครับผม EP นี้มันทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วคุณพ่อของคุณพระทีเนี่ยพระเอกของเราเนี่ยเขารู้เรื่องนะครับว่าลูกชายเนี่ยชอบผู้ชายเนาะ
แล้วเขาคือลูกชายก็มีการไปบอกคุณพ่อแหละว่าเราอย่าบังคับขู่เข็นกันได้ไหมในการที่จะให้ใครรักใครสักคนหนึ่งหยุดวงจรอุบาทนี้ได้ไหมวงจรที่พ่อก็เคยเจอมาก่อนเหมือนกันการที่คุณพ่อต้องแต่งงานคนที่เหมาะสมแล้วสุดท้ายคุณพ่อก็ไม่รักคุณแม่แต่คุณพ่อก็รักคนใช้หรือคนอื่นในบ้านแล้วก็คนอื่นแล้วก็ไปเก็บเอาไว้ที่เรือนคนใช้คือคุณพ่อขนาดจะไปหาคนรักที่เรือนคนใช้ยังถูกคนใช้ของย่ากั้นเลยไม่ให้ไปเจอเธอเข้าใจปะคือแบบคุณย่านี่เป็นคนเป๊ะเป็นคนเนียบมากเป็นคนที่แบบยึดถือความเป็นเหมือนแบบศักดิ์ศรีวงตระกูลเป็นที่ตั้งโดยไม่ได้แคร์เรื่องที่เป็นแบบว่าความรักขนาดนั้นอะไรเงี้ยคือทิวาเนี่ยน่าจะเป็นลูกของคุณพ่ออีกคนนึงนะครับผมแต่ทิวาก็เป็นลูกของเรียกว่าเป็นเมียน้อยแล้วกันเป็นลูกคนเป็นลูกของเมียที่เป็นคนรักนะไม่ใช่ลูกของเมียแต่งพูดอย่างนั้นดีกว่าซึ่งเข้าใจว่าคุณพี่ที่อยู่บ้านเรือนเล็กคนนั้นแหละก็จะเป็นคนรักของคุณพ่อนะครับตั้งแต่ออกมาตอนแรกๆเลยครับซึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าวงจรเนี้ยมันจะกลับมาหาพระเอกของเราอีกแล้วก็คือคุณทีของเราซึ่งคุณทีของเราเนี่ยไม่อยากอยู่ในวงจรแบบนี้อีกแล้วก็เลยเลือกทางที่จะรักกับใครสักคนหนึ่งเป็นทางที่ลูกเลือกเองซึ่งคุณพ่อรู้คุณพ่อก็เลยบอกว่าทางที่ลูกเลือกไม่เหมือนทางของพ่อนะทางของพ่อพ่อยังแต่งงานผู้หญิงได้แล้วพ่อก็ยังเก็บผู้หญิงคนนั้นไว้ได้แล้วก็ยังหน่อยก็เป็นเมียน้อยรักกับเขาได้แต่ของลูกมันเป็นแม้กระทั่งคนรักที่อยู่ด้วยกันยังอยู่ไม่ได้เลยมันเป็นทางที่ลำบากกว่านั่นคือการที่ลูกเลือกชอบผู้ชายเนาะซึ่งพ่อก็รู้ว่าทางที่ลูกเลือกไปมันลำบากแล้วมันก็อาจจะแบบมันพ่อไม่สนใจเรื่องชื่อเสียงนะพ่อไม่สนใจว่าลูกจะทำให้เสียชื่อเสียงวงตระกูลอะไรไม่เพราะพ่อรู้ว่าลูกของตัวเองเก่งอยู่แล้วแต่พ่อแค่กลัวว่าลูกตัวเองจะอยู่ไม่ได้มันจะลำบากดูดิขนาดแค่เดินจูงมือก็ถูกหาว่าบัตร4แล้วในความเป็นจริงมันอยู่ไม่ได้แม้ตัวของพระเอกของเราคุณทีของเราจะบอกว่าในเมื่อความรักมันเป็นความจริงทำไมเราถึงอยู่กับความจริงสิ่งนี้ไม่ได้เข้าใจนะแต่มันเป็นสิ่งที่รับไม่ได้ในยุคนั้นมันเป็นความเป็นจริงที่ถ้าอยู่ยุคเนี่ยมันจะโคตรดีคือถ้าอยู่ยุคเนี่ยสองคนนี้รักกันจนจูงมือกันได้เลยเข้าใจปะแต่มันไปอยู่ยุคนั้นมันผิดยุคในความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นมันอยู่ผิดยุคเพราะฉะนั้นพอมันอยู่ผิดยุคสิ่งที่มันควรจะทำได้มันก็ทำไม่ได้ในยุคตอนนั้นซึ่งสิ่งเนี้ยตัวของรัตติเข้าใจดีรัตติก็เลยเลือกที่จะปกป้องคนรักของตัวเองโดยการที่เอาตัวออกห่างดีกว่าแต่คุณทีเนี่ยก็รู้สึกว่าในเมื่อเรารักกันแล้วฉันอยากจะทำทุกวิถีทางตอนนี้ฉันคิดไม่ออกหรอกนะแต่ฉันอยากจะหาทุกวิถีทางที่ทำให้เราได้อยู่ด้วยกันได้ตอนจบก็เลยจูงมือกันไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยให้เราสองคนอยู่ด้วยกันได้แล้วก็ให้คำมั่นว่าจะรักนะตัวของรัตติไปตลอดแต่ตอนนี้เห็นไหมว่าความสัมพันธ์มันมีเส้นทางของมันเนาะความสัมพันธ์ที่มันเดินไปด้วยกันไม่ได้ในความเป็นจริงที่คนอื่นเขากำลังมองเข้ามาอยู่รวมถึงเดดไลน์อีก6 เดือนตัวของรัตติต้องกลับบ้านโอ้โหมันแบบมันถูกวางไว้แล้วว่าปลายทางมันเป็นอย่างไรรัตติก็เห็นตรงนั้นแหละว่าปลายทางมันต้องแยกจากกันแล้วถ้าเรายังกอดกันแบบเนี้ยรักกันขนาดเนี้ยรักกันแน่นขนาดเนี้ยแล้วพอถึงปลายทางที่ต้องแยกจากกันเราจะทำยังไงเราจะสลัดมันออกได้หรอเราจะตัดมันทิ้งได้จริงๆหรอวันนั้นรัตติจะลืมพิธีลงได้หรอในวันที่รัตติต้องกลับบ้านแล้วแล้วพิธีจะอยู่อย่างไรหาไม่มีรัตติแล้วมันเป็นสิ่งที่รัตติก็คิดอยู่ในใจแหละวนๆอยู่แบบนั้นนะฮะว่ามันจะออกยังไงในเรื่องนี้ซึ่งมันคงต้องมีใครเสียสละสักคนหนึ่งแหละปลายทางจะกลายเป็นว่ารัตติต้องไปอยู่กับคุณทีที่ฝรั่งเศสก็ได้ในที่ไม่มีใครสนใจคุณทีขนาดนั้นแต่ถามว่าอยู่ที่ไหนทุกคนก็มองคนผู้ชายรักกัน2 คนเป็นเรื่องประหลาดอยู่ดีในโลกยุคนั้นเนาะก็เลยมองว่าไม่ว่าจะอยู่ฝรั่งเศสหรืออยู่ที่ไทยก็ลำบากทั้งคู่เพราะอยู่ฝรั่งเศสเนี่ยตัวของรัตติเองก็ต้องมีการงานอาชีพทำเหมือนกันเนาะขณะเดียวกันการที่มาอยู่ที่เมืองไทยถ้ารัตติจะย้ายกลับมาเพราะแม่บัวผันก็อยู่ที่นี่มันก็เป็นการอยู่แบบอาจจะต้องมันจะเปิดเผยได้หรอหรือมันต้องอยู่แบบหลบๆซ่อนๆแล้วไม่มีผู้ใหญ่จับตาอยู่เต็มหมดเลยรวมถึงเสด็จย่าอีกเนี่ยแหละมันคือสิ่งที่พ
พี่แฮมก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าเรื่องเขาจะพาความสัมพันธ์ของตัวละครออกไปทางไหนคือมันเดาได้หลายอย่างมากเลยไม่อยากเดานะผมเพราะมันอยู่ที่ว่าคนเขียนบทเขาจะไปทางไหนแต่ไม่ว่าทางไหนมันมีความเจ็บปวดอยู่ตรงนั้นไม่ว่าทางไหนมันมีการเสียสละอยู่ตรงนั้นแน่นอนต้องรอดูเลยว่ามันจะเป็นอย่างไรนะฮะคือแบบมันเป็นความสุขที่รู้สึกว่า2ตัวละครรักกันแต่ก็มีความแบบมาคุหรืออื่นๆที่รออยู่ปลายทางรู้สึกว่ามันเหมือนกับมีความสุขไม่สุดแต่ก็จะมีความรู้สึกว่าตกลง2คนนี้จะยังไงปลายทางเขาจะได้รักกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรเรามาพูดถึงเรื่องน่ายินดีใน EP นี้ดีกว่านั่นคือตัวของรัตติได้ถูกแต่งตั้งเป็นขุนหลวงนะครับผมซึ่งสมัยนั้นเนี่ยตำแหน่งของหม่อมราชวงศ์หม่อมเจ้าเนี่ยก็เป็นตำแหน่งที่เป็นฐานะดอนศักดิ์ที่เกิดมาพร้อมกับตัวเองเนาะแต่ตำแหน่งทางราชการเนี่ยมันจะมีอยู่6ขั้นด้วยกันเนาะมันจะมีหมื่นคือขั้นแรกแล้วก็ต่อมานะครับผมก็คือขุนนะครับผมแล้วก็เป็นหลวงนะฮะก็คือสิ่งที่รัตติเป็นใน EP นี้นะแล้วก็เป็นพระนะครับผมหรือคุณพระก็คือตัวของพิธีนะฮะแล้วก็จะเป็นพระยานะครับผมแล้วก็เจ้าพระยามี6ตำแหน่งเนาะเพราะฉะนั้นน่ะเดชเนี่ยคือหมื่นก็คือขั้นแรกสุดตำแหน่งราชการเป็นคนขั้นแรกสุดพ่อของเดชเนี่ยถึงจะเป็นหม่อมก็จริงแต่เขาก็เป็นแค่ขุนเนาะซึ่งตำแหน่งของขุนเนี่ยเล็กกว่ารัตติตอนนี้ก็คือหลวงเพราะฉะนั้นตำแหน่งของรัตติตอนนี้ใหญ่กว่าพ่อของเดชนะฮะเพราะฉะนั้นพ่อของเดชไปตบหน้ารัตติแบบเนี้ยคือมีความผิดแน่นอนเพราะคนตำแหน่งน้อยกว่าทำร้ายคนตำแหน่งสูงกว่าแล้วเขายังเป็นตัวแทนของทูตด้วยมันยิ่งเป็นปัญหาใหญ่ระดับเนชั่นระดับประเทศเพราะฉะนั้นน่ะก็นั่นแหละทำให้ตัวของเสด็จใหม่ก็ต้องเอาความผิดตามนั้นตามกฎหมายแล้วตัวของพิธีเองก็บอกว่าควรเป็นไปตามกฎหมายเพราะว่าหากยื้อไปไม่ทำตามกฎหมายหากฝรั่งเศสไม่ยอมกษัตริย์หรือใครก็ตามอาจจะต้องพิพาทและก็อาจจะต้องตัดสินให้พ่อของเดชเนี่ยผิดยิ่งกว่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะต้องให้ผิดไปเลยดีกว่าทำโทษไปเลยดีกว่ารอให้ถึงตอนนั้นแล้วผิดหนักขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันเป็นปัญหาอีกปัญหาหนึ่งที่จะตามมาเหมือนกันนั่นคือความขัดแย้งในบ้านของตัวของรัตติกับตัวของพ่อของเดชนะครับผมซึ่งเราว่าตรงเนี้ยเราว่ามันยากมากๆเลยที่คุณชายรุตจะเปิดใจให้กับตัวของรัตติเพราะว่าคุณชายรุตมองว่ารัตติเป็นลูกของคนใช้เป็นลูกของบัวผันมาตั้งแต่แต่ไรการที่จะทำให้ยอมรับว่าลูกคนใช้มันเด่นมันดังกว่าเนี่ยมันคงทำไม่ได้หรอกก็เลยคิดว่าปัญหาของคุณชายรุตเนี่ยหลังจากเนี้ยเมื่อถูกทำโทษเมื่อถูกคาดโทษเมื่อลงอาญาเขาจะต้องแคร์รัตติมากๆและเขาอาจจะเป็นต้นเหตุหรือเป็นคนที่ทำให้ความรักครั้งนี้มันไปได้ลำบากมากขึ้นก็ได้ระหว่างทีกับรัตติเนาะคิดว่าคุณชายรุตอาจจะหาวิธีทำให้เขาแอบไปส่องเนี่ยตอนที่ไปไหว้แล้วเห็นปะว่า2คนนี้มีอะไรกันเขาพร้อมจะแบบทำให้ตัวของ2คนนี้เสื่อมเสียอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราว่าเดี๋ยวคุณชายรุตคงเอาตรงนี้มาโจมตีแน่นอนส่วนบัวผันเนี่ยหนีไปแต่คิดว่าสุดท้ายat the endคงต้องกลับมาเจอลูกชายของตัวเองคือรัตติแหละเดี๋ยวรัตติคงออกตามหาจนเจอนะฮะโอเคก็เป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นใน EP นี้เนาะ EP หน้าเนี่ยจะเห็นว่าเสด็จเนี่ยก็ชอบตัวของรัตติอยู่แล้วพอเห็นรัตติพูดถึงพิธีบ่อยๆเสด็จก็รู้สึกว่าต้องทำคะแนนแล้วก็อาจจะเข้ามาทำคะแนนแล้วก็อาจจะเสนอข้อคอนดิชันบางอย่างก็ได้ว่าอยู่กับเสด็จดีกว่าอยู่กับพิธีก็ได้เพราะว่าพิธีต้องแต่งงานแต่เสด็จอาจจะแบบมีอะไรบางอย่างที่เหนือกว่าแล้วก็ทำให้ตัวของรัตติอยู่กับเขาได้ดีกว่าก็ได้แต่ก็นั่นแหละความรักก็ไม่ใช่ความรักนะฮะยังไงรัตติก็รักกับพิธีเพราะฉะนั้นการที่จะทำแบบนั้นทำไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาแต่ก็อาจจะได้รับความช่วยเหลือจากเสด็จใหม่แล้วก็หญิงพาก็ได้ทำให้ความรักครั้งนี้มันไปรอดได้ง่ายขึ้นเพราะหญิงพาตอนนี้ก็รู้ความจริงแล้วก็มาถามรัตติว่าหญิงพาเป็นหัวสมัยใหม่นะไม่ได้สนใจว่าพ่อจะบังคับให้ต้องรักกันหญิงพาสามารถตัดสินใจได้เลือกคนที่เขาต้องรักหญิงพาจริงๆฉะนั้นหญิงพาก็เลยอยากจะรู้แค่ว่าคนที่พิธีที่หญิงพาชอบมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเขาเลือกใครและคนนั้นมันดีกว่าหญิงพาแค่ไหนก็ต้องบอกว่าดีกว่าจริงๆเพราะว่าเขามีร้านโยกหลายสาขามากๆแล้วก็มีเจ้าของ Holy Pastry ด้วยมีทาร์ตไข่ที่อร่อยที่สุด
สาขาหนึ่งของประเทศไทย ดีกว่าหญิงพาย่างดีกว่าแล้ว นั่นแหละก็คิดว่าเดี๋ยวพอหญิงพาเห็นสิ่งที่เขาทำกัน2 คนคือจับมือเนี่ยหญิงพาคงเข้าใจแล้วแหละว่าเขารักกันจริงๆเขาคงชนะฉันหญิงพาอาจจะเป็นคนหนึ่งที่คอยช่วยความรักครั้งนี้ไปรอดก็ได้นะถ้าหญิงพาได้พูดอะไรออกมาอะไรเงี้ยก็ต้องรอติดตาม EP หน้าเหมือนจะแบบความสัมพันธ์เหมือนจะสั่นคลอนแต่ก็เหมือนกับแบบก็มีความหวานโรแมนติกอยู่ตรงนั้นเนาะมีความหึงหวงเพราะว่าเซตใหม่เข้ามาจีบก็คงจะมีความแบบพาร์ทของความหึงหวงเข้ามาอีกอะไรเงี้ยก็ดูความรักก็ยังไปได้ดีราบรื่นเลยไม่แน่ใจว่าระเบิดมันจะลงตอนไหนคิดว่ามันคงจะลงสักตอนประมาณ EP 90อะไรเงี้ยตอนนั้นทีนี้อีกคู่หนึ่งนะครับผมเดทกับเมฆโอ้โหคู่นี้ EP หน้าจุบกันแล้วนะฮะแบบว่าเรียบร้อยแต่ทีเนี้ย EP เนี้ยคือเมฆต้องการจะเก็บเงินให้มากที่สุดเพื่อจะไปรีดไถที่ของแม่ออกมานะครับซึ่งเดทก็พยายามจะช่วยหลายๆทางเนาะจนเมฆก็เก็บเงินได้ก้อนหนึ่งก้อนใหญ่แล้วเหลือก้อนสุดท้ายเลยต้องยอมล้มมวยเนาะซึ่งการล้มมวยเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าเสียศักดิ์ศรีของความเป็นเมฆแหละเด็กก็ไม่ค่อยโอเคกับวิธีการแบบนี้แต่อย่างหนึ่งคือการล้มมวยมันคือการให้เขาต้องเจ็บหนักขึ้นนะต้องยอมโดนต่อยเนาะซึ่งเขาเห็นว่าเมฆป่วยอยู่แล้วเมฆก็ไม่ยอมไปหาหมอแล้วไม่ได้โดนต่อยหนักขึ้นอีกไม่รู้จะเป็นอะไรหรือเปล่าคิดว่ามันมีการปวดหัวมันอาจจะมีการกระทบกระเทือนอะไรบางอย่างเพราะว่า EP นี้จะเห็นว่าเมฆมีความเหนื่อยง่ายแล้วก็หน้ามืดด้วยนะฮะต้องรอดูเป็นไงแต่ EP หน้าน่าจะหวานแน่ EP หน้าน่าจะเป็นพาร์ทหวานของเดทและเมฆเธอจุ๊บกันในฐานะเพื่อนมีที่ไหนเหมือนจุ๊บหมาจุ๊บแมวมีที่ไหนโอ้เหมือนหลอกคนโง่แต่คนดูไม่โง่นะคนดูฉลาดคนดูรู้ว่าไม่ใช่ โอเคก็นี่คือเรื่องราวของ EP นี้นะครับผมก็จะเห็นว่าเขาก็มีการลำดับยศต่างๆเนาะให้เห็นว่าตอนนี้ถูกแต่งตั้งเป็นหลวงแล้วนะใหญ่กว่าพ่อของเดชแล้วนะใหญ่กว่าคุณชายรุธเรียบร้อยแล้วเนาะก็เป็นตำแหน่งขั้นที่3เนาะซึ่งพิธีก็เลยแซวไงว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยอยู่อีกสักพักนึงไม่เกิน6 เดือนเนี่ยเดี๋ยวก็ตำแหน่งเดี๋ยวพิธีต้องเรียกเป็นแบบต้องตำแหน่งสูงกว่าพิธีแล้วอะไรเงี้ยเพราะพิธีตอนนี้เป็นแค่พระเนาะก็คือท่านหลวงอีกขั้นนึงก็เป็นพระแล้วขึ้นไปนี้ก็เป็นพระยาอะไรเงี้ยก็อาจจะสูงกว่านี้ก็ได้ใครจะไปรู้รอดูแล้วกันครับผมว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงเนาะเราเริ่มเห็นความสัมพันธ์ที่มันเข้มข้นมากขึ้นแล้วเห็นปมของคุณพ่อของคุณชายทีเหมือนกันเนาะว่ามันก็มีความรักมาเกี่ยวข้องแล้วเขาเข้าใจชายทีมากเขาไม่ว่าทีเลยนะที่ชอบผู้ชายแต่เขาแค่รู้สึกว่าในความเป็นจริงตอนเนี้ยเขาก็คิดเหมือนกับที่รติคิดแหละว่ามันเป็นไปไม่ได้รอดูนะครับผมว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปในสัปดาห์หน้าวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จะได้เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แอมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย